ผู้ชมคะวันนี้ 24 กุมภาพันธ์นี่ถือเป็นการครบรอบ 2 ปีระหว่างสงครามกับรัสเซียแล้วก็ยูเครน 2 ปีแล้วนะคุณกาวาวเผลอแป๊บๆเนี่ยยังไม่มีทีท่าที่ว่าจะหาทางจบได้ด้วยนะคะบางสำนักข่าวเนี่ยก็มองว่านี่เป็นเหตุการณ์สงครามครั้งรุนแรงนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2นะคะเดี๋ยวเราไปดูบทวิเคราะห์จากสำนักข่าวต่างประเทศเกี่ยวกับสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนซึ่งดำเนินมาจนถึงวันนี้2 ปีแล้วนะคะจุดแตกหักอะไรต่างๆนั้นมันเป็นอย่างไรนับตั้งแต่ที่มีการรุกรานยูเครนอันนี้เป็นความขัดแย้งที่ร้ายแรงที่สุดของยุโรปนะคะนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2โดยสำนักข่าวรอยเตอร์สออกบทความถึงการก้าวเข้าสู่ปีที่3ของสงครามในครั้งนี้ว่าเมื่อสงครามเข้าสู่ปีที่3ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครนยังคงมีเพื่อนอยู่มากมายเช่นเดิมและประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐจะยังคงเป็นพันธมิตรที่แข็งขันแม้ว่าจะมีภาวะชะงักงานของเงินช่วยเหลือล่าสุดกว่า 60,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐที่ยังถูกระงับอยู่ในสภาอย่างไรก็ตามค่ะเมื่อพิจารณาถึงสิ้นปี 2024 การเลือกตั้งของสหรัฐที่อาจจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งประธานาธิบดีและนโยบายต่อยูเครนรวมถึงการทำสงครามกับรัสเซียซึ่งจะทำให้แนวโน้มปีต่อๆไปนั้นไม่ชัดเจนในระหว่างการเยือนสหรัฐเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะตัวของเซเลนสกี้นั้นพยายามเชิญโดนัลด์ทรัมป์ผู้ท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีจากพรรครีพับลิกันซึ่งเขามักจะคอยวิพากษ์วิจารณ์การช่วยเหลือยูเครนของสหรัฐอยู่ตลอดก็เชิญโดนัลด์ทรัมป์ให้ไปยังยูเครนเพื่ออยากให้ทรัมป์นั้นไปดูความเสียหายที่เกิดขึ้นจากสงครามด้วยตัวของเขาเองนอกจากนี้ค่ะเซเลนสกี้เองพยายามที่จะบอกนักการเมืองสหรัฐคนอื่นๆด้วยเช่นกันว่ารัสเซียนั้นจะไม่ยอมหยุดแค่ชายแดนยูเครนแน่นอนหากว่าได้รับชัยชนะทั้งนี้ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์เซเลนสกี้นั้นมีกำหนดที่จะพูดคุยกับเหล่าผู้นำกลุ่มประเทศ G7 แล้วก็จะมีงานต่างๆทั่วยูเครนโดยเฉพาะพิธีรำลึกถึงผู้เสียชีวิตในเมืองบูชาทางตอนเหนือของกรุงเคียฟซึ่งเป็นสถานที่ที่ถูกจัดว่าเผชิญกับภาวะที่เลวร้ายที่สุดของสงครามครั้งนี้สำหรับสงครามในช่วง2 ปีนี้นะคะความตื่นตระหนกของการรุกรานในระยะแรกๆนั้นค่อยๆเปลี่ยนไปสู่ความคุ้นเคยและความเหนื่อยล้าโลกเองได้เห็นการได้รับชัยชนะในช่วงแรกของรัสเซียและการรุกโต้ตอบของยูเครนในช่วงปลายปี 2022 นอกจากนี้2 ฝ่ายเองก็มีการพัฒนากองบินโดรนทั้งทางอากาศทางทะเลและทางบกด้วยขนาดที่ใหญ่และซับซ้อนมากยิ่งขึ้นค่ะทั้งนี้การเฝ้าระวังและการทำการโจมตีซึ่งการใช้โดรนขับเคลื่อนเป็นชนิดที่ไม่เคยมีมาก่อนและอาจจะชี้เห็นถึงเส้นทางการต่อสู้ของความขัดแย้งในอนาคตก็เป็นได้ในส่วนสถานการณ์แต่ละฝ่ายตอนนี้รัสเซียนั้นมีการเพิ่มงบประมาณทางทหารมากขึ้นอาจสนับสนุนการทำสงครามที่ยืดเยื้อนะคะพร้อมกับความพยายามในการจัดการกับมาตรการคว่ำบาตรต่างๆแล้วก็ทำการพึ่งพาจีนมากขึ้นกว่าเดิมส่วนยูเครนนั้นอยู่ในสภาวะที่ล่อแหลมมากขึ้นค่ะหมู่บ้านและเมืองต่างๆถูกทำลายอย่างราบคาบทหารก็หมดแรงและกระสุนก็ลดน้อยลงรวมถึงขีปนาวุธและโดรนของรัสเซียก็ตกมาเกือบทุกวันทหารของทั้ง2 ฝ่ายนั้นถูกสังหารนับรวมแล้วเป็นหมื่นรายบาดเจ็บก็เป็นหมื่นและเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์รัสเซียเองก็ได้รับชัยชนะครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ9 เดือนนะคะสามารถยึดเมืองอัฟติกาได้สำเร็จแล้วก็ถือเป็นการยุติการต่อสู้ที่นองเลือดในเมืองนี้ที่กินเวลาหลายเดือนในส่วนความเสียหายยูเครนเนี่ยต้องบอกว่าน่าตกใจเลยทีเดียวท่านผู้ชมคะเพราะว่ามีข้อมูลของธนาคารโลกออกมาบอกว่าการจะฟื้นฟูเศรษฐกิจยูเครนอาจจะมีต้นทุนเกือบ500,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยอาคารที่อยู่อาศัย2 ล้านหลังได้รับความเสียหายหรือถูกทำลายประชาชนเกือบ6 ล้านคนต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศทั้งนี้นอกเหนือจากการระดมเงินและอาวุธเพื่อทำสงครามต่อไปแล้วนะคะตัวเซเลนสกี้ยังพยายามผลักดันกฎหมายผ่านรัฐสภาเพื่อให้ยูเครนนั้นสามารถระดมทหารได้มากขึ้นถึง500,000 คนอันนี้เป็นเป้าหมายที่นักเศรษฐศาสตร์บางคนบอกว่าถ้าทำแบบนี้เศรษฐกิจจะเป็นอัมพาตได้ไปดูฝั่งรัสเซียกันบ้างค่ะการเงินของรัสเซียได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีการยืดหยุ่นต่อการคว่ำบาตรอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแม้ว่าการส่งออกก๊าซธรรมชาติไปยุโรปนั้นจะตกต่ำลงแต่ก็มีการขนส่งน้ำมันจากการซื้อของอินเดียและจีนเป็นส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นก็ทำให้ GDP ของรัสเซียปรากฏว่าขยายตัว3.6%ในปีที่แล้วถึงแม้ว่านักเศรษฐศาสตร์ในรัสเซียบางคนจะออกมาเตือนนะคะว่าตัวเลขนี้เป็นแรงผลักดันจากการใช้จ่ายด้านกลาโหมที่ก้าวกระโดดแต่ว่านั่นจะไม่เป็นอันตรายต่อชัยชนะของปูตินในการเลือกตั้งในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ซึ่งหลายฝ่ายก็คาดการณ์ว่าเขาจะได้รับชัยชนะอย่างแน่นอนขณะที่สวิตเซอร์แลนด์ประกาศจะเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมสันติภาพยูเครนในฤดูร้อนนี้นะคะโดยอิกนาซิโอ แคนซิสรัฐมนตรีต่างประเทศของสวิสได้กล่าวต่อที่ประชุม UN บอกว่าจะจัดการประชุมตามคำขอของยูเครนแล้วใช้โอกาสนี้
ชวนสมาชิกทุกชาติมาเข้าร่วมด้วยค่ะขณะที่ทางด้านสหรัฐนี่นะคะก็ได้ออกมาประกาศคว่ำบาตรชุดใหม่รัสเซียกว่า 500 จุดเลยนะคะโดยประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐเนี่ยก็ออกแถลงข่าวระบุว่าขอประกาศการคว่ำบาตรครั้งใหม่มากกว่า 500 จุดเพื่อตอบโต้สงครามอันโหดร้ายของปูตินและเพื่อตอบโต้การเสียชีวิตของอเล็กเซย์นาวานีปูตินต้องรับผิดชอบต่อการตายของอเล็กเซย์โดยตนได้พบกับภรรยาและลูกสาวของอเล็กเซย์ในแคลิฟอร์เนียแล้วก็ได้รับรองกับพวกเขาว่าปูตินจะต้องชดใช้ในราคาที่สูงขึ้นไปอีกสำหรับการรุกรานทั้งประเทศเพื่อนบ้านและก็ในต่างประเทศนอกจากนี้ไบเดนก็กล่าวเตือนทิ้งท้ายไปถึงสภานะคะว่าประวัติศาสตร์กำลังเฝ้าดูนาฬิกากำลังเดินอยู่ทหารยูเครนผู้กล้าหาญและพลเรือนกำลังจะตายรัสเซียยึดครองดินแดนยูเครนเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนแต่ที่นี่ในสหรัฐหลังวันหยุด2 สัปดาห์สภาต้องกลับมาทำสิ่งนี้ให้สำเร็จเพราะความล้มเหลวต่อการสนับสนุนยูเครนในช่วงเวลาวิกฤตนี้จะไม่มีวันถูกลืมได้ในประวัติศาสตร์มันจะถูกวัดและจะมีผลกระทบต่อจากนี้ไปนับหลายทศวรรษด้านกระทรวงการคลังของสหรัฐนะคะได้ระบุว่าหน่วยงานที่ถูกคว่ำได้แก่ผู้ดำเนินการระบบบัตรชำระเงิน MIR ของรัสเซียซึ่งได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นหลังจากที่รัสเซียถูกตัดขาดจากระบบ SWIFT และระบบวีซ่ากับมาสเตอร์การ์ดในปี 2022 บริษัทพลังงานและบริษัทของรัสเซียที่เชื่อมโยงกับภาคอุตสาหกรรมการทหารกว่า 100 แห่งขณะที่บุคคลที่ถูกคว่ำบาตรนั้นนะคะก็มีทั้งทหารรัสเซียบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้างทางทหารผู้ที่ควบคุมเรือนจำที่นาวานีถูกคุมขังและผู้บริหารในภาคการเงินทั้งนี้ผู้ที่ติดอยู่ในรายชื่อการคว่ำบาตรมากกว่า 24 คนแล้วเป็นผู้ที่อยู่นอกรัสเซียโดยอยู่ทั้งในจีนเวียดนามและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะสำหรับคนที่ถูกคว่ำบาตรจะถูกห้ามไม่ให้เข้าสหรัฐในขณะที่พลเมืองและบริษัทสัญชาติอเมริกันก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ทำการค้ากับบุคคลหรือนิติบุคคลที่ถูกคว่ำบาตรในการเคลื่อนไหวนี้เป็นการเคลื่อนไหวในทำนองเดียวกับสหภาพยุโรปที่ได้ประกาศคว่ำบาตรบุคคลและบริษัทรัสเซีย200 แห่งไปก่อนหน้านี้ทั้งนี้มาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐชุดนี้ถือเป็นบทลงโทษที่ใหญ่ที่สุดต่อรัสเซียของสหรัฐค่ะแล้วก็ในการคว่ำบาตรจากสหรัฐรอบก่อนๆนะคะไบเดนก็ได้คาดการณ์ว่าจะทำความลำบากให้กับเศรษฐกิจของรัสเซียแต่กลับกลายเป็นว่าเศรษฐกิจรัสเซียกลับเติบโตขึ้น 4% ในปีที่แล้วด้านกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF ก็ได้เพิ่มการคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจรัสเซียในปี 2024 อย่างมีนัยสำคัญโดยคาดว่าในปีนี้การเติบโตจะอยู่ที่ 2.6% ค่ะยังไม่มีทีท่าว่าจะยุตินะคะข้ามไปดูส่งท้ายที่ฝรั่งเศสสักนิดนึงแล้วกันนะคะเกษตรกรนี่เตรียมการประท้วงใส่ประธานาธิบดีมาครงที่จะมาเยือนงานสำคัญเกี่ยวกับเกษตรกรค่ะก็จะมีบรรยากาศอย่างที่เห็นนะคะเกษตรกรชาวฝรั่งเศสขับรถแทรกเตอร์หลาย10 คันบีบแตรกันเสียงดังลั่นมารวมตัวที่ค่ายหน้างานเกษตรแห่งชาติในกรุงปารีสของฝรั่งเศสพวกเขาบอกว่าเตรียมประท้วงเพื่อจะสร้างแรงกดดันให้กับประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงที่มีกำหนดจะมาเปิดงานในวันเสาร์นะคะแม้ว่ามาครงจะยกเลิกการอภิปรายการสรุปถึงอนาคตด้านเกษตรกรรมกับเหล่าเกษตรกรผู้แปรรูปอาหารและผู้ค้าปลีกหลังจากพวกเขาแจ้งมาบอกว่าจะไม่ไปฟังชองเลเฟฟนะคะสมาชิกของ FNSCA ซึ่งเป็นสหภาพเกษตรที่ใหญ่ที่สุดก็บอกว่าตอนนี้เกษตรกรพยายามหยุดประธานาธิบดีไม่ให้เข้าร่วมงานแต่ว่าถ้าเขาจะเข้าไปก็เตรียมตัวจะก่อกวนนะคะเกษตรกรชาวฝรั่งเศสนี่ถือเป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนไหวทั่วยุโรปเพื่อต่อต้านกฎเกณฑ์ด้านสิ่งแวดล้อมและการแข่งขันจากการนำเข้าสินค้าเกษตรราคาถูกจากนอกประเทศเครือสหภาพยุโรปอย่างยูเครนในปี 2022 สหภาพยุโรปก็ยกเว้นภาษีนำเข้าอาหารของยูเครนนะคะเพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจของประเทศหลังการรุกรานของรัสเซียเกษตรกรก็ไม่พอใจเขาบอกว่าคิดว่ามาครงเนี่ยไม่เคารพชาวนาและเขาเองก็ไม่ได้เคารพชาวฝรั่งเศสสนใจแต่ยูเครนและนั่นไม่ใช่เหตุผลที่จะนำเข้าอาหารที่ชาวฝรั่งเศสไม่ต้องการค่ะนี่ก็เป็นเหตุการณ์ความเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างจะใหญ่ๆนะคะในต่างประเทศที่เราก็นำมาเสนอกันนะคะคุณผู้ชมมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ